อไม่น่ารักหรือเปล่าเวลาที่เธอไม่อยู่กับฉันแอบน้อยใจบ้างหรือเปล่าเวลาที่เราไม่อยู่ด้วยกันมีเพลอมองใครหรือเปล่าไม่ไว้ใจได้หรือเปล่าถ้าเราไม่เจอกันสักวันอย่าให้รู้เดี๋ยวจะโดนโอ้ยไม่มีอะไรจริงๆนะคนดีสบายเลยแค่แต่อีก3 ทีก็ยังไม่มีวี่แวว